นะครับผมวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาหาดจอมทองนะครับคอนบุรีนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวน่าชมอยู่ครับก็หลักๆส่วนมากก็แถวนี้ก็คนจะมาเล่นน้ำกันนะครับผมคลายร้อนกันนะครับเพราะว่าบริเวณหาดนี้ก็คือสามารถลงเล่นน้ำได้นะครับน้ำไม่ลึกมากแต่พอกระเถิบลงไปก็จะมีธงปักไว้นะครับว่าห้ามลงเกินตรงไหนนะครับผมสำหรับใครผ่านมาแถวนี้ก็อาจจะมาแวะคลายร้อนแถวนี้ได้นะครับผมบรรยากาศก็โอเคข้างบนก็จะมีที่นั่งนะครับที่นั่งพักแล้วก็จะมีพวกอาหารให้เราสั่งได้นะครับก็เหมือนที่ท่องเที่ยวทั่วไปแหละครับผมแต่ที่นี่ก็จะพิเศษหน่อยนะครับก็จะเล่นน้ำเล่นอะไรไม่ต้องเสียตังค์ครับผมเล่นน้ำตรงนี้นะครับผมแล้วก็บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับก็โอเคเลยนะครับพื้นที่นี้เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศที่เขื่อนครับตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือครับInvincible. Like a Hellcat. ช่วงวันธรรมดาคนก็จะไม่เยอะนะครับ Hellcat.
ดูได้นะครับผมสวยครับผมดีมากเพราะว่าเกาะกว้างแต่ข้างบนนี้ก็จะเป็นด้านบนนี้ก็จะเป็นเขื่อนแล้วก็จะเป็นโรงน้ำตาลนะครับโรงน้ำตาลคอนบุรีนะครับผมนี่นะครับโดยรวมก็ประมาณถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับบริเวณนี้คนก็จะเต็มนะครับเล่นน้ำเล่นอะไรกันนะครับอยู่บริเวณนี้ก็จะไม่ลึกมากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทิวทัศน์ครับผมลิ้นพันกันเลยเก่งครับเก่งขึ้นเรือหางก็ทิวทัศน์ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศของหาดจอมทองนะครับคอนบุรีนะครับผมก็โอเคครับผมบรรยากาศถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับก็มาเล่นน้ำเล่นอะไรกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนนะครับหรือว่าไปดูสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าไปทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม Hellcat.